โอ้โหฝนแรงครับฝนแรงสายไฟขาดเลยนะสายไฟหน้าบ้านขาดหมดเลยดูสายไฟกลางถนนแล้วน่าจะมีไฟนะเส้นนั้นอ่ะสายนั้นมีไฟนะครับนี่สายนั้นมีไฟอยู่กลางถนนอันตรายนะระวังด้วยขับรถขับราอันตรายนะครับโอ้โหดูอ้าวบ้านพังตีลังกาไปกลางถนนโอ้เละสายไฟขาดปัดเลย